ดีครับเพื่อนๆทั้งวิทย์ทุกท่านนะครับเปิดไม่ติดนะครับมีไฟแดงๆกระพริบอยู่เนี่ยอีกหน่อยก็หยุดกระพริบแต่หน้าจอก็ไม่ได้ขึ้นอะไรนี่ครับก็แดงแบบนี้นะครับมีแบบนี้เนี่ยปิดเปิดใหม่ก็เหมือนเก่านะครับมีเสียงดนตรีเวลาเปิดนะครับ CS29Z 40ml วงเล็บ R ไว้นะครับซัมซุงนะครับเป็นแบบนี้นะครับทีวีรุ่นนี้มันเป็นสลิมเขาบอกสลิมนะครับแบบนี้สลิมก็คือตูดมันจะสั้นเนี่ยตูดมันจะสั้นเนี่ยนะครับนะระหว่างนี้มาเนี่ยมันจะสั้น ก็เลยเรียกตัวนี้ว่าสลิมรูปร่างหน้าตายกมันจะเป็นแบบนี้นะโอ้สวยงามมากเลย deflection ยกโอ้โหสุดยอดมากนะครับวงจรภายในก็เป็นแบบนี้นะเห็นไหมครับนี่นะครับสาระล้วนๆที่มันจะเกิดจากคลิปวิดีโอนี้ก็คือสายมันเยอะนี่แหละนะครับสายมันเยอะนี่วงจรเป็นแบบเนี้ยเดี๋ยวถอดสายลำโพงก่อนแล้วก็สไลด์ดึงออกมาแบบนี้นะครับ แน่นะมันต้องสุดยอดแน่ๆเลยเครื่องนี้ผมก็ไม่เคยซ่อมมาเลยผมเนี่ยไม่เคยซ่อมนะนี่เครื่องนี้นะครับดูนะครับผมก็มาทำการวิเคราะห์เจาะลงไปโอ้ยมันเป็นไอซีขาที่สวยงาม เป็นแบบนั้นเนี่ยเพื่อนๆครับผมก็คงจะต้องมาพิจารณาการซ่อมต่อไปนะครับทีนี้นะพิจารณาการซ่อมต่อไปว่ามันจะสำเร็จหรือเปล่านะครับมันจะเป็นไปได้ไหมนี่ครับ เห็นไหมวิเคราะห์ก่อนไอ้ที่ผมคุยอยู่นี่ผมวิเคราะห์นะครับมองด้วยสายตานะครับเนี่ยมองด้วยสายตาเรามาวิเคราะห์ก่อนเลยเดี๋ยวนะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูตรง LED นี่นะนี่เลยดูนะมันจะมีไฟเข้าอยู่นะนี่ไงกระพริบอยู่นี่เสียงไฟสูงทำงานด้วยกระพริบมีแมบเนี่ยแล้วก็พร้อมกันก็มีเสียงรีเลย์ตัวนี้ลั่นแตกมันก็จะส่งไฟไปที่วงจรดีเข้าซิงค์ล้างแม่เหล็กที่มันตกค้างนะครับทีนี้หน้าจอมันก็ไม่ขึ้นนะครับหน้าจอมันก็ไม่ขึ้นอะไรเลยนะครับผมก็เดินไปดูแล้วมันก็ไม่ขึ้นจริงๆนะครับนี่วัดไฟไหมนี่ครับวัดไฟเดี๋ยวทำให้งงก่อนนะครับเราจะวัดไฟตรงจุดหลอดนะฮะไส้หลอดมันจะมีหรือเปล่ายังไงนะครับนะเราจะทำให้งงก่อนนะครับนะนะครับลองวัดไฟดูก่อนนะครับว่ามันจะมีหรือเปล่านะครับก่อนที่จะไปทำการวิเคราะห์อะไรต่อไปนะต้องวัดไฟนะครับนะตามรูปแบบนี้ครับเดี๋ยวเขาจะว่าไม่วัดไฟมิเตอร์มันอยู่ข้างในนี่นะจะเห็นหรือเปล่าเนี่ยโอเคนะครับปรับที่1,000 โวลต์วัดไฟสกรีนเนี่ยวัดไฟสกรีนมีสกรีนบ้างครับนะสกรีนนะครับตรงนี้สกรีนเนี่ยเขียนว่า G2 นะครับเนี่ยมิเตอร์อยู่ข้างในนะครับปรับ1,000 โวลต์นะครับเวลานี้นะโอ้เห็นไหมโอ้ไฟสกรีน500 โวลต์เนี่ยเดี๋ยวนี้นะ500 โวลต์นะครับนะปรับมาที่250 วัตต์ไฟที่ RGB มีป่ะนะครับตัวนี้คือ B นะครับแค่โทด B เนี่ย180 โวลต์โอเคไม่ทำงานนะครับนี่180 โวลต์ตัวนี้เท่าไหร่นี่180เช่นเดียวกันนะครับสีเขียวก็180สีแดงก็180มันสีอะไรก็ไม่รู้ละโอเคนะครับแล้วทีนี้ก็มองดูไส้หลอดนี่ครับเพื่อนๆมองดูไส้หลอดสายตาเราจะมองลงไปตรงนี้นะครับว่าไส้หลอดติดหรือเปล่านะครับใครขี้เกียจมองก็ปรับโวลต์มาที่ AC 10 โวลต์วัดที่ขาฮีเตอร์นะครับก็มีแล้วนี่ไงครับ 4.5 โวลต์มีแล้วโอเคเนี่ยในกรณีเช่นนี้มันมีโวลต์แล้วครับมีโวลต์แล้วนะครับเนี่ย
แต่ภาพมันไม่มีหรอกมันยังไม่สั่งงานออกมาจาก IC วันชิปนะครับ IC วันชิปที่มันอยู่ตรงนี้มันยังไม่ส่งสัญญาณออกมานะครับโอเคทีนี้ผมก็จะทำการปรับสกรีนขึ้นนะครับปรับสกรีนที่ไฟแบ็กเนี่ยปรับให้มันขึ้นแล้วให้บังคับให้แสงมันออกไปที่หน้าจอมันจะเป็นยังไงนะครับเนี่ยเวลาเปิดเครื่องแล้วนี่แผนผมจะเป็นแบบนี้ผมจะเอาไขควงนี่มาจิ้มแล้วผมก็หมุนมันขึ้นนะครับหมุนมันขึ้นแบบนี้นะครับนะหมุนมันขึ้นนะแบบนี้นะให้ไฟสกรีนมันขึ้นแล้วแสงมันจะต้องออกที่หน้าจอแล้วเราไปวิเคราะห์ดูมันเป็นยังไงนะโอเคนะครับมันจะเป็นแสงจางๆนะครับแสงจางๆเห็นไหมไม่เห็นหรอกโทรศัพท์ถ่ายออกมาไม่ได้เรื่องเลยแสงหน้าตามันจะเป็นแสงจางๆนะครับเนี่ยมันจะสู้แสงไม่ได้ด้วยเนี่ยมันจะเป็นแสงจางๆอย่างเนี่ยเหมือนลายลุงเนี่ยเห็นไหมเราต้องไปดูภาคเวอร์เนี่ยดูนะเดี๋ยวผมปิดเครื่องนะเนี่ยมันเบาลงเห็นไหมจะทำยังไงให้มันไอภาพที่เห็นนี่มันสะท้อนนะเนี่ยนี่หน้าจอทีวีนะเนี่ยดูนะนี่เปิดเครื่องนะครับแล้วมันจะเห็นจางๆอยู่มันถ่ายภาพไม่ได้นะมันจางมากนะครับโอเคนะครับมันจางมากเลยนี่มันขึ้นมาอยู่นะแต่มันจางมากนะครับเนี่ยดูนะเวลาปิดเครื่องเนี่ยเห็นไหมเห็นนะครับหลังจากที่ทำการเร่งสกรีนขึ้นมาแล้วปุ๊บเนี่ยหน้าจอมันขึ้นนะแต่ว่ามันจะเป็นหน้าจอที่มันเป็นเหมือนลายลุงนะครับนะเดี๋ยวมันออกจางๆนะครับในลักษณะแบบนี้มันเป็นที่ภาคเบอร์ จริงเปล่าทำนะเดี๋ยวดูนะยังไม่เป่าฝุ่นเลยให้มันอยู่งี้ก่อนนะครับทำมาวิเคราะห์ด้านล่างนะครับนี่เลยนะครับโอ้วงจรด้านล่างเป็นแบบนี้จรด้านล่างเป็นแบบนี้นะครับซีเวอร์อยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะดูก่อนว่าเวอร์ทำงานได้ไหมนะครับนะเดี๋ยววัดไฟก่อนนะครับมิเตอร์อยู่มุมนี้น่าจะเห็นนะนะครับมิเตอร์เราก็จะวัดไฟเวอร์นะครับมาดูเวอร์นะครับทีนี้นะมิเตอร์นี่ก็จับกาวแบบนี้นะครับนี่นะกาวนะ ถ้าเป็นมิเตอร์ตัวนี้มันจะไม่ค่อยสะดวกมองเห็นก็ยากเอาอย่างนี้ดีกว่าเอาตัวเลขดีกว่าเพราะว่ามิเตอร์ตัวเลขนี่มันจะทำให้ผู้ชมผมเสียบปลั๊กไฟนะครับวัดไฟเวอร์นะครับวัดไฟเลี้ยงเวอร์นะครับเพื่อนๆไฟเลี้ยงเวอร์นะครับนี่อยู่นี่นะครับอยู่นี่นะครับ-19โอ้ยบ้าไปแล้ว-19ลบทำไมล่ะเนี่ยตรงนี้โอ้ลบแล้วเนาะเตอร์เสียบบ่ถือเว้ยใหม่ไว้งงนะครับเมื่อกี้ผมเสียบมิเตอร์ผิดโอ้ยเว้ยโอเคนะครับนี่มันต้องบวก19นะครับบวกถูกแล้วทีนี้เห็นไหมครับนี่บวกนะครับบวกนะครับแล้วก็จะมีไฟลบนี่อยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงนี้คือไล่มาก็ต้องไล่มาจากไฟแบกนะครับก็มาเจอไดโอดตัวนี้นะครับนี่ไงเห็นไหมครับไฟลบมีไฟบวกมีไฟลบมีมาเลี้ยง IC เวอร์นะครับเนี่ยถ้าเพื่อนๆตามมามันก็จะมาโผล่ที่แถว IC เวอร์นี่แหละอย่างแน่นอนนะครับโอ้ผมตาลายแล้วมันมืดด้วยมันไม่เห็นนะครับในไฟสปอตไลท์ผมยังไม่เห็นเลยนะครับนะผมไม่เห็นจริงๆพอไม่เห็นก็ผ่านครับไม่เห็นผมผ่านเลยนะครับเนี่ยมานี่เลยทีนี้มาวัดตรงโยกเนี่ยใกล้เคียงศูนย์นะครับตรงนี้-14โวลต์ICตายแล้วพี่น้องเอ้ยICพังแน่ๆนะครับเห็นไหมใกล้เคียงศูนย์นะตรงนี้เห็นไหมได้-14โวลต์นี่นะครับ
อ่าเพื่อความยืนยันแน่ใจไฟบวกมันมาถึงไอซีหรือเปล่ามาดูตรงนี้นะเนี่ยไดโอดดีอะไรก็ไม่รู้นะครับมันมืดนะมันจะมีไดโอดอยู่ตรงหนึ่งนะอยู่นี่เนี่ยแอนโนดมัน18แคโทดเท่าไหร่แคโทด18 19เหมือนกันเนี่ยแต่มันมาโผล่ออกมาตรงเนี้ยตรงขาโยกเนี่ยนะ14 โวลต์เนี่ยนะมันใกล้เคียงศูนย์ตรงนี้ก็มันตายแล้วไอซีนะครับเนี่ยดูตรงขาไอซีสูมไม่ดูอยู่ตรงไหนเนาะอยู่ตรงไหนนี่นะครับมันค่อนข้างมืดนะครับเนี่ยค่อนข้างมืดเนี่ยไฟสปอตไลท์ผมมามันไม่ค่อยดีนะครับเมื่อกี้นี่ผมวัดตรงไดโอดตรงนี้มันมีไฟบวกแล้วนะครับนี่ไดโอดดีอะไรก็ไม่รู้แล้วเนี่ยนะครับนะครับนี่วิเคราะห์จากการไปเร่งสกรีนขึ้นนะครับนะคลิปนี้ บอกว่าเวลาไปเร่งสกรีนขึ้นแล้วมันเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยผมก็จะทำการแกะไอซีเวอร์ออกมาเนี่ยไอซีเวอร์อยู่ข้างในเนี่ยนะนี่มันอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนไอซีเวอร์โอ้ยร้อนมันร้อนแล้วเนี่ยว้ายร้อนมากเลยนะครับเนี่ยวันนี้อากาศหนาวนะครับอำเภอเริงนกทาจังหวัดยโสธรอากาศหนาวเนื่องจากว่ามันมีฝนตกนะครับตกมาในฤดูหนาวเลยนะครับเลยหนาวนะครับในวันนี้นะสันๆอยู่เดี๋ยวผมจะถอดไอซีเวอร์ออกมามันมืดนะครับมันมืดมากเลยไม่เห็นเลยสปอตไลท์ผมไม่ได้การเลยไม่รู้ว่าจะไปหาสปอตไลท์แบบไหนมาใช้เนี่ยมันเป็นแสงขาวนะครับLED สีขาวทำให้ผมมองอะไรไม่ค่อยเห็นเนี่ยมันต้องเป็น LED สีเหลืองเนี่ยนะครับที่ไหนมีขายบ้างก็ไม่รู้เนี่ยไปดูแล้วมันหาไม่ได้นะครับสงสัยจะต้องไปดูที่ Lazada เว็บไซต์อะไรเนี่ยนะครับนี่ซีเวอร์อยู่ข้างในเนี่ยขันน็อตแล้วน็อตหายซะด้วยไม่เป็นไรนะครับเทออกมาก็ได้นะครับนะเพื่อนนะหล่นแล้วนะครับในช่วงเวลานี้ตัวนี้มันติดหน่อยตูดหลอดเนี่ยแผงนี่ติดก็ถอดนะครับเดี๋ยวมาถอดไอซีออกมานะครับถอดไอซีเวอร์ออกมาก่อนนะครับเนี่ยนี่คือไอซีเวอร์นะครับซีเวอร์ออกมาก่อนครับจุดบัตรกีไม่ได้หลุดได้รวมนะครับมันก็เป็นที่ซีเวอร์นี่แหละเสียนะอาการแบบนี้นะLA 78045 LA 78045นะครับนะหามาเปลี่ยนนะครับผมไปหาก่อนเด้อคาดว่าน่าจะใช้เวลาประมาณสัก5 ชั่วโมงในการไปหาใส่ซีเวอร์เข้าไปนะครับทาซิลิโคนอะไรให้มันเรียบร้อยนะครับไปซีเวอร์ก็ใส่เข้าไปนะครับนะ โอ้นะครับซีตัวเก่านะครับนี่ก็บัตรกีนะครับบัตรกีใครก็ทำได้อยู่แล้วนะครับนะโอ้ยดวกเป็นดวกเลยนะครับนะนี่มีอยู่นี่7 ขานะครับไอซีวันนี้ LA 78045นะครับมี7 ขานะครับนะบัตรกีครบ7ด้วยนะครับบางคนลืมบัตรกี2 ขาเพื่อนมาคุยกับเพื่อนเฉยเลยทีนี้มาวัดไฟต่อไปไม่รู้เรื่องเลยนะครับเนื่องจากว่าบัตรกีไม่ครบขาโอ้มันจะมีแบบนั้นหรือเปล่าไม่รู้นะนะครับทีนี้นี่แหละพอแล้วแค่นี้ก่อนนะครับวัดไฟนะทีนี้ตัวนี้ยังไม่ต้องเสียบก็ได้ไม่เป็นไรนะครับต่อมานะครับนะครับบัตรกีเสร็จอะไรเรียบร้อยก็วัดไฟนะครับวัดไฟจุดนี้นะครับจุดโยกนี่แหละนะฮะได้เคียงศูนย์นะครับตัวนี้โอ้เครื่องทำงานแล้วได้ 0.5 เด้อได้ 0.5 นะครับ
เป็น DC ได้ 0.5 นะครับนะอาจจะต้องจำค่าวนตัวนี้ไว้ถ้าเป็น AC มันจะได้เท่าไหร่ AC ต้องเยอะนะเนี่ยเห็นไหม AC ได้8โวลต์นะครับAC ได้8โวลต์นะครับโอเคนะครับ AC ได้8โวลต์ DC ได้ 0.5 ทีนี้ก็คงจะต้องเสียบตัวนี้เข้าไปนะครับแล้วไปดูหน้าจอนะครับมันจะเป็นยังไงนะครับเสียบปลั๊กก่อนเสียงหอทำงานเช็คมีอะไรขึ้นไหมหน้าจอโอ้มีขึ้นมาแล้วโอ้เปิดสวิตช์นะครับกาวยังมีอยู่เนี่ยเมากาวนะครับหน้าจอขึ้น P30 โอเคนะครับปลั๊กนะครับก็มาดูนะครับว่ามันจะมีภาพหรือเปล่านะครับภาพจะสวยไม่สวยเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับขอให้มันมีภาพขึ้นมาซะก่อนนะครับแล้วค่อยไปปรับแต่งเอานะครับนี่กับพี่พอมีแสงขึ้นมาเห็นไหมP30มีภาพมีอะไรขึ้นมาโอ้มีภาพแล้วเห็นไหมมีภาพแล้วเสียงทำไมไม่มียังไม่ต่อเห็นไหมครับเพื่อนๆครับก็มีภาพขึ้นมานะครับทีวีเครื่องนี้นะครับแต่อย่าจบแค่นี้นะครับรายละเอียดยังมีอีกเยอะนะครับในเครื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการทำความสะอาดเครื่องเป่าฝุ่นอะไรต่างๆนะครับเพื่อนๆก็ต้องทำด้วยนะครับแต่รู้ว่ามีภาพแล้วนะครับปรับแต่งอะไรก็ออกมาให้สวยที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับการเรียนรู้อิเล็กทรอนิกส์นะครับเพื่อนๆบางทีหยิบยกมันอยู่ใกล้พอดีนะครับการเรียนรู้อิเล็กทรอนิกส์นะครับบางทีเราอย่าไปมือใหม่นะครับสำหรับมือใหม่ก็อย่าไปจำในส่วนรายละเอียดอะไรให้เยอะนะครับอย่างเช่นเราถ้าจะรู้อุปกรณ์ก็ให้รู้ว่าอุปกรณ์ตัวนี้คืออะไรนะครับตัวนี้คืออะไรตัวนี้คืออะไรซะก่อนนะครับนะการเรียนรู้นะครับอย่าเพิ่งไปเจาะลึกนะฮะเพราะว่าการเจาะลึกเนี่ยมันจะทำให้เราสับสนและก็จะทำให้สมองมันไปไม่ได้อย่างเช่น C พวกนี้นะครับ C พวกนี้นะครับเราก็ให้รู้ว่ามันค่ามันเท่าไหร่นะครับค่ามันเท่าไหร่มันใช้งานแบบไหนนะครับเราไม่ต้องไปเจาะลึกว่าภายในนี่มันสร้างมาจากโครงสร้างอะไรเอาสารเคมีอะไรใส่ลงไปอย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องไปจำเป็นนะครับเพราะว่าเราไม่ได้เรียนไปสร้างเราเรียนไปซ่อมเราก็ให้รู้ว่า C แบบนี้เขาอ่านค่าไมโครแบบไหนยังไงนะครับแล้วเวลาจะแทนเนี่ยถ้าเราหามันไม่ได้เราจะเอาตัวอื่นมาแทนเราจะแทนแบบไหนตอนนั้นนะครับให้มุ่งเน้นเป็นตรงนั้นนะครับ R เหมือนกันนะครับ R เหมือนกัน R แบบนี้นะฮะ R รูปทรงแบบนี้เราก็อ่านค่ามันให้มันได้นะอ่านค่าสีนี่ให้มันได้นะครับตรงนั้นนะครับไปมุ่งเน้นตรงนั้นนะฮะทันเตอร์แบบนี้นะครับมันเบอร์อะไรนะครับถ้ามันไม่มีหรือว่ามันเป็น IC นะครับถ้ามันหาไม่ได้เราจะหาตัวไหนมาแทนนะครับให้ไปศึกษาตรงนั้นนะครับเพื่อนๆนะครับนะไม่ต้องไปศึกษาว่าข้างในมันสร้างมาจากเยอรมันเนียมหรือว่ามันสร้างมาจากซิลิคอนหรือมันสร้างจากอะไรมันสาร N สาร P อะไรมาโดบกันแล้วเป็นทันเตอร์ไม่จำเป็นนะครับตรงนั้นเรามาดูว่ามันเป็นไอเนี่ยมันทำหน้าที่อะไรแล้วก็เวลามันหาไม่ได้เราจะหาอะไรมาแทนในตัวนั้นน่ะจะดีกว่านะครับนี่พวกไดโอดเหมือนกันนะครับไดโอดเหมือนกันไดโอดแบบนี้นะครับเบอร์อะไรนะครับแบบนั้นนะครับอย่าไปจำข้อมูลที่มันมากเกินไปนะครับมันจะทำให้ผู้เรียนสับสนนะฮะจริงๆแล้วหลักสูตรอิเล็กทรอนิกส์นี่เร่งรัดกันจริงๆนี่5-6 เดือนนี่ก็สามารถที่จะมีความรู้พอที่จะซ่อมแซมได้นะครับแต่ความชำนาญเนี่ยมันขึ้นแต่ละบุคคลนะครับแต่ที่เขาเรียนกันนานๆน่ะที่เขาเรียนนานๆ3 ปี 4 ปีเนี่ยไอ้นั้นเขาไปเจาะลึกรายละเอียดนะครับเจาะลึกรายละเอียดเพื่อที่จะให้รู้หมดทุกอย่างนะครับแต่ว่าเราจะเอามาทำแค่ซ่อมนี่เราก็ให้รู้ว่าไอ้ตัวนี้มันอ่านค่ายังไงแล้วไอ้พวกนี้มันเบอร์อะไรถ้าไม่มีเอาตัวไหนมาแทนอะไรแบบนั้นนะครับแบบนั้นนะครับนะน้องๆมือใหม่นะครับฝากไว้นะครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับจากช่างวิทย์เหลืองทานะครับก็คงจะต้องไปเก็บรายละเอียดต่างๆแม้กระทั่งฝุ่นพวกนี้
ผมก็คงจะต้องทำความสะอาดให้ลูกค้าด้วยนะครับพวกนี้นะครับนะนะครับนะโอเคนะครับงั้นก็คงจะต้องคลิปหน้าเจอกันนะครับ ลากันด้วย นี่เลยครบคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าเจอกันนะครับ ชมคลิปต่อไปกดเลย สวัสดีครับ